นดับแรกนั่งตามสบายนะครับให้เริ่มจ้องมองดอกไม้ที่อยู่ตรงหน้าจดจำกลีบสีลักษณะทั้งหมดให้เห็นถึงความสวยงามของดอกไม้ให้เห็นถึงความสดชื่นของดอกไม้สีสวยกลิ่นหอมสดชื่นของดอกไม้ทำให้เรารู้สึกมีความสุขยกดอกไม้ขึ้นมาดมกลิ่นเบาๆพอได้กลิ่นจดจำกลิ่นของดอกไม้ไว้ให้ดีนะครับหลังจากดมแล้วลองหลับตาเบาๆและนึกถึงกลิ่นถ้านึกไม่ออกก็ลองเอามาดมใหม่นะครับหายใจเข้าช้าลึกหายใจออกช้าลึกหายใจเข้าออกเอาที่เราสบายที่สุดนะครับแต่ละคนจะเข้าออกไม่เท่ากันถ้าใจให้ดีก็หายใจแบบ3 จังหวะก่อนสัก3 ครั้งนะครับเอาดอกไม้ไว้ในอุ้งมือวางตรงไหนก็ได้ค่อยๆหลับตาเบาๆทำความรู้สึกไปทั่วตัวให้รู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะหน้าอกแขนขาท้องเท้าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายหลับตาจินตนาการเหมือนเรากำลังไปอยู่ในสวนสวยบนภูเขาหรือสถานที่ที่เราชอบมีแต่ต้นไม้ดอกไม้บานสะพรั่งมีแสงสีทองอ่อนๆอยู่ทั่วไปบรรยากาศเย็นสบายเหมือนหน้าหนาวทุกอย่างมีกลิ่นหอมสดชื่นกลิ่นดอกไม้ใบไม้ต้นหญ้ากลิ่นของธรรมชาติทำให้เรารู้สึกสดชื่นผ่อนคลายเบาสบายมีความสุขหายใจเข้าช้าลึกจินตนาการถึงกลีบดอกไม้สวยงามมากมายพร้อมแสงสีทองอ่อนๆกับอากาศหน้าหนาวเข้ามาพร้อมกับลมหายใจกระจายเข้าไปในร่างกายไปอยู่ในทุกเซลล์กระจายเข้าไปในทุกอนูในร่างกายเข้าไปทำให้ร่างกายเราสดชื่นหายใจเข้าช้าลึกพร้อมจินตนาการว่าสูดเอากลีบดอกไม้สีสวยจำนวนมากกระจายเข้ามาพร้อมลมหายใจที่เต็มไปด้วยแสงสีทองและอากาศที่เย็นสบายปลอดโปร่งทุกสิ่งจากรอบตัวไหลเข้ามาพร้อมกันมีแต่ความสดชื่นสว่างไสวกระจายไปทั่วร่างกายเข้ามาพร้อมกับลมหายใจกระจายไปในทุกส่วนตั้งแต่หัวจรดเท้าทำให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่นเติมพลังชีวิตให้กับทุกเซลล์ทำให้เม็ดเลือดแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเรารู้สึกผ่อนคลายเบาสบายอย่างที่สุดจินตนาการถึงกลีบดอกไม้สวยงามมากมายกำลังพุ่งเข้ามาพร้อมกับลมหายใจของเราเข้าไปทุกอนูในร่างกายตั้งแต่ศีรษะหน้าอกท้องเท้าแขนขาทุกส่วนของร่างกายเรามีความสุขสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเบาสบายผ่อนคลายหายใจเข้าช้าลึกหายใจออกช้าลึกบรรยากาศรอบตัวเย็นเบาสบายแสงสีทองในหน้าหนาวท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติอันสวยงามพลังธรรมชาติบริสุทธิ์ทุกอย่างรวมกันเข้ามาพร้อมกับลมหายใจของเราทำให้ร่างกายของเราสดชื่นผ่อนคลายเบาสบายหายใจเข้าออกช้าลึกความสดชื่นยังไหลเข้ามาทางลมหายใจสม่ำเสมอเมื่อหายใจออกให้จินตนาการนึกถึงความทุกข์ความไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บสารพิษต่างๆความซวยความขุ่นเคืองความอึดอัดคัดแน่นในร่างกายทั้งหมดให้ระบายออกไปกับลมหายใจออกทุกครั้งที่หายใจออกให้จินตนาการเป็นกลุ่มก๊าซพิษสีดำหรือสีเทาออกมาจากทุกส่วนของร่างกายออกจากตัวเราไปพร้อมกับลมหายใจจินตนาการ
ให้กลุ่มก๊าซพิษต่างๆในร่างกายลงไปในพื้นดินทั้งจากลมหายใจก็พุ่งลงดินจินตนาการให้กลุ่มก๊าซสีดำไหลลงไปทางฝ่าเท้าแล้วก็พุ่งทะลุพื้นลงไปที่ผืนดินของเสียทุกอย่างจะไหลลงดินจะไปรวมกันอยู่ที่ดินหายใจเข้ากลีบดอกไม้สวยงามพร้อมแสงสีทองและบรรยากาศอันชุ่มเย็นไหลเข้ามาในร่างกายทำให้เรารู้สึกสดชื่นเบาสบายผ่อนคลายหายใจออกความทุกข์ความซวยโรคภัยไข้เจ็บความเครียดต่างๆระบายเป็นกลุ่มควันสีดำลงไปที่พื้นดินไหลลงไปในพื้นดินให้ลึกที่สุดขณะนี้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลายปลอดโปร่งเบาสบายไปทุกส่วนหายใจเข้าช้าลึกให้นึกถึงใบไม้สีเขียวสีเขียวคือธรรมชาติคือความสมบูรณ์สีเขียวคือคลอโรฟิลล์นึกถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติความชุ่มเย็นของใบไม้สีเขียวทั่วป่าใหญ่จินตนาการเห็นใบไม้สีเขียวชุ่มเย็นพุ่งเข้ามาพร้อมลมหายใจเข้าไปที่หัวแขนขาหน้าอกท้องเท้าพลังคลอโรฟิลล์ของพืชเป็นจุดกำเนิดของพลังชีวิตทั้งหมดพลังของใบไม้ทำให้ร่างกายเราสดชื่นผ่อนคลายเบาสบายหายใจเข้าออกนึกถึงใบไม้เขียวสวยสดชื่นไหลเข้ามาพร้อมกับลมหายใจทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเบาสบายมีความสุขร่างกายสดชื่นแข็งแรงพลังธรรมชาติพลังดอกไม้และใบไม้กระจายเข้ามาทั่วร่างกายทำให้เม็ดเลือดแข็งแรงทำให้สุขภาพแข็งแรงทำให้ร่างกายเราแข็งแรงหายใจเข้าช้าลึกให้นึกถึงกลิ่นของดอกไม้อันหอมสดชื่นหากนึกไม่ออกให้หยิบดอกไม้ขึ้นมาดมใกล้ๆนะครับสูดหายใจช้าลึกแผ่วเบากลิ่นดอกไม้กระจายเข้าสู่ในร่างกายตั้งแต่หัวใบหน้าลำคอหน้าอกแขนท้องขาเท้ากระจายไปทั่วร่างกายทำให้เรารู้สึกสดชื่นทำให้เซลล์ทุกเซลล์สดชื่นมีความสุขผ่อนคลายเบาสบายร่างกายเราเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้สูดหายใจช้าลึกแผ่วเบาดอกไม้ใบไม้และกลิ่นหอมมากมายหลายพันหลายล้านดอกกระจายเข้ามาในร่างกายเข้ามาพร้อมกับลมหายใจกระจายไปที่ใบหน้าลำคอหน้าอกแขนท้องขาเท้าดอกไม้ใบไม้และกลิ่นหอมไหลเข้ามาพร้อมกับลมหายใจวนเวียนอยู่ในร่างกายกระจายไปทั่วร่างกายทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเบาสบายมีความสุขร่างกายเราเต็มไปด้วยดอกไม้ร่างกายเราเต็มไปด้วยกลิ่นหอมมีกลิ่นหอมอยู่ในร่างกายเรามากมายมีกลีบดอกไม้สวยสดอยู่ในร่างกายเรามากมายเราคือดอกไม้หอมเราคือดอกไม้ขณะนี้ร่างกายเราได้รวมกับดอกไม้หอมเป็นหนึ่งเดียวกันเราคือดอกไม้ทุกเซลล์ทุกอนูในร่างกายของเราเต็มไปด้วยดอกไม้หอมสีสวยสดเราคือดอกไม้หอมที่มีกลิ่นหอมแผ่ออกไปรอบๆทำความรู้สึกส่งกลีบดอกไม้และกลิ่นหอมแผ่ออกไปรอบๆร่างกายกลีบดอกไม้สวยและกลิ่นหอมกระจายออกไปทั่วร่างกายทุกส่วนของร่างกายกระจายกลิ่นหอมออกไปทำความรู้สึกให้กระจายออกไปรอบๆร่างกาย
และส่วนหนึ่งให้จินตนาการเป็นกลีบดอกไม้สีสวยพร้อมกลิ่นหอมพุ่งออกจากกึ่งกลางระหว่างคิ้วกลีบดอกไม้สวยและกลิ่นหอมมากมายกระจายออกจากร่างกายและกึ่งกลางระหว่างคิ้วแผ่กระจายไปเป็นวงกลมรอบๆตัวกระจายไปสู่คนข้างๆกระจายไปให้เต็มห้องกลีบดอกไม้สวยงามกับกลิ่นหอมจากร่างกายเรากระจายแผ่ออกไปจนเต็มบริเวณห้องกระจายออกไปให้ทั่วตึกทั่วบ้านทั่วหมู่บ้านค่อยๆแผ่กลิ่นหอมและกลิ่นดอกไม้ออกไปให้ทั่วหมู่บ้านตำบลเขตกระจายไปให้ทั่วจังหวัดไปถึงจังหวัดข้างๆครอบคลุมทั้งประเทศไทยกระจายไปถึงประเทศเพื่อนบ้านกระจายความหอมและกลีบดอกไม้ไปให้ทั่วโลกห่อหุ้มโลกทั้งใบนี้ไว้ทุกคนในโลกนี้จะได้กลิ่นหอมและเบาสบายมีความสุขจากกลิ่นดอกไม้และกลีบดอกไม้สวยจากร่างกายของเรากระจายไปให้ทั่วจักรวาลอนันตจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุดทุกภพทุกภูมิจะได้รับกลีบดอกไม้และกลิ่นหอมจากร่างกายของเราเรากระจายแผ่ไปทั่วหายใจเข้าออกช้าลึกผ่อนคลายเบาสบายยังคงได้กลิ่นหอมสดชื่นของดอกไม้วนเวียนอยู่ในร่างกายของเราและกลิ่นหอมนี้ก็กำลังกระจายออกไปรอบๆตัวออกไปครอบคลุมผู้คนทั้งหมดทั้งโลกทั้งจักรวาลน้อมส่งกลีบดอกไม้และกลิ่นหอมไปถวายบูชาแด่พระศาสดาของเราเราบูชาความดีของท่านด้วยกลีบดอกไม้สวยและกลิ่นหอมน้อมส่งกลีบดอกไม้สวยงามพร้อมกลิ่นหอมอันสดชื่นจากร่างกายของเราผ่านทางกึ่งกลางระหว่างคิ้วแผ่กระจายไปส่งไปถึงบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่ขอให้ท่านแข็งแรงสุขภาพดีหากท่านเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอยู่ขอให้ท่านหายบรรเทาจากความเจ็บปวดขอให้ท่านรู้สึกหอมสดชื่นเบาสบายจิตใจเราเบาสบายผ่อนคลายขอความสุขนี้จงมีแก่คุณพ่อคุณแม่แม้ว่าบางท่านจะละจากโลกนี้ไปแล้วอยู่ในภพภูมิไหนก็ตามขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านไปอยู่ในภพภูมิที่ดีมีความสุขสดชื่นขอขมาในความผิดทั้งหมดเคยทำผิดพลาดเคยเกเรเคยดื้อดึงขอคุณพ่อคุณแม่ได้โปรดอโหสิกรรมให้ด้วยต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะตั้งใจเป็นคนดีทำความดีนึกโปรยปลายดอกไม้กลีบดอกไม้กลิ่นหอมส่งไปรอบๆตัวคุณพ่อคุณแม่สูดหายใจช้าลึกแผ่วเบาส่งกลีบดอกไม้และกลิ่นหอมไปให้กับครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ผู้มีพระคุณส่งกลีบดอกไม้และกลิ่นหอมไปให้กับเพื่อนๆคนรักนึกถึงใครได้ก็ให้น้อมจิตส่งไปขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขขอให้ท่านทั้งหลายได้กลิ่นหอมของดอกไม้โปรยปลายกลีบดอกไม้ไปรอบๆตัวพวกท่านขอให้ท่านมีความสุขสดชื่นแข็งแรงกระจายกลิ่นหอมและกลีบดอกไม้กระจายออกไปทั่วตัวแผ่ออกไปรอบๆตัวครอบคลุมทั้งห้องทั้งประเทศทั่วจักรวาลขอให้สัตว์ทุกสัตว์ทุกภพทุกภูมิมีความสุขสดชื่นเบาสบายผ่อนคลายขอให้ทุกท่านเจอแต่สิ่งดีๆดอกไม้หอมมีแต่คนชื่นชมมีแต่คนอยากได้เราคือดอกไม้หอมเมื่อเราเป็นดอกไม้หอมไปในทุกที่เราก็จะได้รับการต้อนรับเราจะได้รับการชื่นชมจะมีแต่คนรักเมตตาเอ็นดูเราอยู่เสมอความสดชื่นของดอกไม้จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสดชื่นกระปี้กับเรา
ผิวพรรณเราจะสวยงามด้วยพลังของดอกไม้ใบไม้และกลิ่นหอมทุกอย่างจะไปกระตุ้นเซลล์ให้ทำงานได้ดีขึ้นเราคือดอกไม้หอมดอกไม้หอมคือเราต่อไปนี้เราจะเป็นดอกไม้หอมให้ทุกคนได้มีความสุขเราจะกระจายความสุขกระจายกลิ่นหอมออกไปอยู่เสมอให้ทุกคนมีความสุขน้อมส่งกลีบดอกไม้สวยพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นไปถวายแด่ในหลวงพระราชินีและบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอสถาบันกษัตริย์เป็นที่พึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยไปตลอดกาลผู้ใดคิดโค่นล้มสถาบันขอให้กลับใจและมีสติคิดได้เห็นความจริงไม่หลงผิดอย่างที่แล้วมาน้อมนึกโปรยปลายกลีบดอกไม้พร้อมส่งกลิ่นหอมจากตัวเราไปถวายแด่ในหลวงโปรยปลายรอบพระองค์ท่านขอให้ท่านมีความสุขขอทรงมีสุขภาพแข็งแรงและย้อนนึกถึงบุญกุศลทั้งหมดที่ได้เคยทำมาตั้งใจอธิษฐานขอประมวลมาเป็นพลังอุทิศน้อมจิตน้อมใจขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุยิ่งยืนนานปราศจากพระโรคาพาธทั้งหลายทั้งปวงเป็นร่มโพร่มไทรแก่พระสงฆ์นิกรสืบไปข้าพเจ้าจะตั้งใจทำความดีจะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่จะเป็นนักเรียนที่ดีของครูบาอาจารย์จะเป็นประชาชนพลเมืองที่ดีของแผ่นดินจะเป็นลูกที่ดีรักและเคารพพ่อหลวงตลอดไปเรื่องราวมากมายที่เพียรค้นหาที่เห็นเป็นโชคชะตาลิขิตชีวิตผู้คนอาจเคยน้อยใจและยังสับสนกับปัญหามากมายวกวนมาเกิดกับฉันได้ยังไงสิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไมว่าเพราะอะไรต้นเหตุคือใครที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้นต้องเจอสิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผลได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริงที่เป็นทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดีมันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเองอยากให้ลองดูเรื่องกรรมคือการกระทำของเธอแม้คิดในใจอาจคอยส่งผลร้ายๆอาจดูลึกลับแต่มั่นคงกับการส่งผลของกรรมเคยทำอะไรทำดีหรือร้ายผลมันคือกรรมแม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรงด้วยว่าทำดียังมืดมนให้มั่นใจว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผลให้ยิ้มและสู้อดทนไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไปสิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไมว่าเพราะอะไร
คือใครที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้นต้องเจอสิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผลได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริงที่เป็นทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดีมันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเองอย่าได้ลองดูเรื่องกรรมคือการกระทำของเธอแม้คิดในใจอาจคอยส่งผลร้ายๆอย่างลึกลับแต่มั่นคงกับการส่งผลของกรรมเคยทำอะไรทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกรรมดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรงด้วยว่าทำดียังมืดมนให้มั่นใจว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผลให้ยิ้มและสู้อดทนไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไปหากยังทำดีโว้โอ้หากเป็นคนดี